หายใจเป็นประเภทไหนนะครับมีความประสงค์เดินทางเข้ากรุงเทพโรงพยาบาลชาญชาลาครั้งที่ 2ครับ
สารบนหน้าก็คือทุกคนจะมีรถสินค้าทางรวมผ่านในการจราจรที่และผู้โดยสารเพียงเพื่อขอการจราจรและระวังการจราจรด้วยกัน
ค่ะ